ในขณะที่เรากำลังกังวลกันทั่วโลกครับว่าน้ำกำลังจะท่วมโลกหรือไม่เร็วแค่ไหนและต้องทำยังไงถึงจะป้องกันได้แต่การค้นพบใหม่ของนักวิทยาศาสตร์กลับพบว่าโลกกำลังจมน้ำเร็วกว่าที่เราคิดไม่ใช่แค่เพราะภาวะโลกรวนแต่เพราะเราคำนวณพลาดมาตลอดทศวรรษที่ผ่านมางานวิจัยล่าสุดชี้ชัดว่าที่ผ่านมาระดับน้ำทะเลชายฝั่งที่ใช้ในงานประเมินความเสี่ยงหลายแห่งอาจถูกประเมินต่ำไปโดยเฉลี่ยราว30เซนติเมตรเพราะฐานอ้างอิงและวิธีผสานข้อมูลระดับทะเลกับระดับแผ่นดินคลาดเคลื่อนการคำนวณที่ผิดพลาดนี้จะส่งผลอะไรบ้างติดตามอับดุล ไฮทูบได้ในตอนนี้ครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเป็นเวลากว่าทศวรรษที่รัฐบาลและนักวางผังเมืองทั่วโลกพึ่งพางานวิจัยเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานรับมือกับสภาวะโลกรวนแต่การศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature เมื่อเดือนมีนาคมปี 2026 ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่เมื่อมีการเปิดเผยว่าเกือบทั้งหมดของงานวิจัยที่ประเมินความเสี่ยงระดับน้ำทะเลใช้ฐานการคำนวณที่ผิดพลาดความผิดพลาดนี้เกิดจากสิ่งที่เรียกว่าความคลาดเคลื่อนทางภูมิมาตรศาสตร์นักวิจัยในอดีตมักใช้ GEOI ซึ่งเป็นแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่คำนวณจากแรงโน้มถ่วงและการหมุนของโลกมาใช้เป็นตัวแทนของระดับน้ำทะเลที่ชายฝั่งแต่ในความเป็นจริงมหาสมุทรไม่ใช่สระน้ำนิ่งๆโลกของเรามีกระแสน้ำอุณหภูมิลมและความกดอากาศที่ทำให้ผิวน้ำจริงหรือที่เรียกว่า Mean Dynamic Topography มีความสูงต่ำไม่เท่ากันการละเลยตัวแปรทางพลศาสตร์นี้ทำให้ระดับน้ำทะเลที่ใช้ในการประเมินต่ำกว่าระดับน้ำทะเลจริงเฉลี่ยถึง 20-30 เซนติเมตรตัวเลขหลักเซนติเมตรอาจจะฟังดูเล็กน้อยแต่ค่านี้เทียบเท่ากับการเพิ่มขึ้นของน้ำทะเลถึง1ศตวรรษผลกระทบที่ตามมาคือประชากรโลกกว่า132ล้านคนที่เคยถูกจัดอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแท้จริงแล้วกำลังอาศัยอยู่ในโซนอันตรายที่น้ำทะเลสามารถท่วมถึงได้ในปัจจุบันโดยเฉพาะในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของความคลาดเคลื่อนนี้ที่ระดับน้ำอาจสูงกว่าแบบจำลองเดิมเกิน1เมตรในบางพื้นที่ถ้าระดับน้ำทะเลคำนวณพลาดแล้วข้อมูลของแผ่นดินล่ะแม่นยำแค่ไหนคำตอบคือแผนที่โลกที่เราคุ้นเคยก็หลอกตาเราเช่นกันครับในอดีตข้อมูลระดับความสูงของพื้นดินมักได้มาจากดาวเทียมเรดาร์รุ่นเก่าซึ่งมีข้อจำกัดคือคลื่นเรดาร์ไม่สามารถทะลุทะลวงยอดไม้หรือหลังคาตึกหนาแน่นได้ทำให้แผนที่เหล่านั้นเป็นเพียง Digital Surface Model หรือ DSM ไม่ใช่ระดับพื้นดินจริงส่งผลให้พื้นที่ชายฝั่งที่มีป่าชายเลนหนาทึบหรือตึกระฟ้าดูสูงและปลอดภัยกว่าความเป็นจริงมากความซับซ้อนที่น่าสนใจนี้ถูกแก้ปัญหาก็ต่อเมื่อมีการพัฒนาระดับความสูงโลกชุดใหม่เช่น Delta DTM และ Phantom DEM ที่ใช้เทคโนโลยีเลเซอร์อย่างไลด้าผสานกับปัญญาประดิษฐ์ในการลบเอาต้นไม้และตึกออกไปจนเหลือเพียงพื้นดินเปล่าๆหรือ Digital Terrain Model หรือ DTM และเมื่อนักวิทยาศาสตร์นำแผ่นดินที่ถูกปรับให้ต่ำลงจนถึงพื้นจริงมารวมกับระดับน้ำทะเลที่ถูกปรับให้สูงขึ้นตามความจริงภาพแห่งหายนะจึงชัดเจนขึ้นแผนที่โลกใหม่นี้คือการเปิดเผยสิ่งใหม่ที่ทำให้นโยบายระดับโลกต้องรื้อกระดานคำนวณกันใหม่ทั้งหมดในขณะที่มหาสมุทรขยายตัวแผ่นดินก็กำลังจมดิ่งลงไปภัยพิบัติคู่ขนานนี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ Relative Sea Level Rise RSLR หรือระดับน้ำทะเลสัมพัทธ์พื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำขนาดใหญ่ทั่วโลกซึ่งเป็นที่อาศัยของผู้คน 350-500 ล้านคนกำลังเผชิญกับการทรุดตัวอย่างรุนแรงในลุ่มแม่น้ำสำคัญของเอเชียอย่างเจ้าพระยาแม่น้ำแม่โขงคงคาพรหมบุตรหรือแม่น้ำเหลืองอัตราการทรุดตัวของแผ่นดินเร็วกว่าอัตราที่น้ำทะเลสูงขึ้นถึงหลายเท่าสาเหตุหลักไม่ได้มาจากธรรมชาติแต่เป็นฝีมือมนุษย์ซับไซเดนต์หรือการทรุดตัวของแผ่นดินเกิดจากการสูบน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรและอุตสาหกรรมในอัตราที่เกินกว่าธรรมชาติจะเติมกลับเข้าไปได้
รวมไปถึงการสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำตอนบนที่ปิดกั้นตะกอนซึ่งคอยพอกพูนปากแม่น้ำไม่ให้จมหายไปในหลายพื้นที่การทรุดตัวของแผ่นดินคือตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้ระดับน้ำทะเลรุกคืบเข้ามาในแผ่นดินเร็วกว่าที่คณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ IPCC เคยคาดการไว้ผลกระทบระยะยาวที่น่ากลัวที่สุดของการรวมตัวกันระหว่างน้ำขึ้นและดินซุดไม่ใช่การที่น้ำท่วมเมืองจนมิดหลังคาแบบในภาพยนตร์แต่คือ salt water intrusion หรือน้ำเค็มรุกคืบแทรกซึมเข้าสู่ชั้นน้ำบาดาลและแม่น้ำสายหลักทำลายความมั่นคงทางอาหารของโลกในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงประเทศเวียดนามซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ผลิตข้าวที่สำคัญที่สุดของโลกน้ำเค็มที่รุกล้ำเข้ามาในฤดูแล้งกำลังส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ยากจะประเมินค่าข้อมูลจากงานวิจัยเรื่องระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นและการรุกล้ำของน้ำเค็ม Sea Level Rise and Saltwater Intrusion ซึ่งตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ MDPI Water ในปี 2025 ได้ประเมินตัวเลขที่น่าตกใจไว้ว่าหากระดับน้ำทะเลสูงขึ้น 22 เซนติเมตรโดยไม่มีมาตรการป้องกันความเสียหายของผลกำไรทางการเกษตรต่อปีจะพุ่งสูงถึง 52 ถึง 115 ล้านดอลลาร์สหรัฐและหากระดับน้ำทะเลสูงขึ้น 53 เซนติเมตรซึ่งเป็นสถานการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นสูงในอนาคตอันใกล้ตัวเลขความสูญเสียอาจกระโดดไปถึงระดับ200ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีการเปลี่ยนแปลงนี้นำไปสู่จุดเปลี่ยนที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์โดยตรงเมื่อดินเค็มจนปลูกข้าวไม่ได้เกษตรกรต้องทิ้งถิ่นฐานเกิดการอพยพย้ายถิ่นและกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานอาหารของโลกเมื่อเรารู้แล้วว่าฐานการคำนวณเดิมผิดพลาดโครงสร้างพื้นฐานทางวิศวกรรมแบบแข็งเช่นการสร้างกำแพงกั้นคลื่นทะเลอาจไม่ใช่คำตอบที่ยั่งยืนอีกต่อไปเพราะกำแพงที่สร้างไว้อาจเตี้ยเกินไปตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จและมีราคาแพงมหาศาลการรับมือที่ลึกซึ้งและนำไปปรับใช้ได้จริงจึงมุ่งไปที่ Nature Based Solution หรือการแก้ปัญหาโดยอาศัยธรรมชาติเป็นพื้นฐานหนึ่งในกลยุทธ์ที่น่าสนใจและถูกนำมาใช้ประเมินทางเศรษฐศาสตร์คือ Land Following หรือการยอมถอยและพักหน้าดินแทนที่จะทำนาปรังอย่างหนักหน่วงต่อเนื่องรัฐและชุมชนอาจต้องตกลงกันปล่อยพื้นที่ลุ่มน้ำทางตอนบนบางส่วนให้ว่างเปล่าในฤดูฝนเพื่อทำหน้าที่เป็นแก้มลิงหรืออ่างเก็บน้ำธรรมชาติเมื่อถึงฤดูแล้งน้ำจืดที่เก็บไว้จะถูกปล่อยลงสู่แม่น้ำสายหลักเพื่อผลักดันน้ำเค็มไม่ให้รุกคืบเข้ามาถึงพื้นที่เพาะปลูกตอนล่างงานวิจัยจาก MDPI Water ระบุว่าหากระดับน้ำทะเลสูงขึ้น 22 เซนติเมตรการพักพื้นที่ปลูกข้าวประมาณ 100,000 ถึง 150,000 เฮกตาร์หรือประมาณ 625,000 ไร่ถึง 937,500 ไร่จะเพียงพอในการดันน้ำเค็มให้ถอยกลับไปอยู่ในระดับปกติได้นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีชลประทานแบบ Alternate Wetting and Drying หรือ AWD หรือการทำนาแบบเปียกสลับแห้งวิธีนี้สามารถประหยัดน้ำจืดในการทำนาได้ถึง 40-50% โดยที่ผลผลิตไม่ลดลงน้ำที่ประหยัดได้จะถูกรักษาไว้ในระบบนิเวศเพื่อสร้างสมดุลต่อสู้กับน้ำเค็มหากนำ2วิธีนี้มาใช้ร่วมกันมันคือทางรอดที่ยั่งยืนกว่าการเทคอนกรีตลงไปในแม่น้ำการเปิดเผยความคลาดเคลื่อนทางวิทยาศาสตร์จากงานวิจัยในปี 2026 นี้ไม่ใช่บทสรุปแห่งความสิ้นหวังแต่เป็นความรู้ที่จำเป็นอย่างยิ่งการเชื่อมโยงระหว่างข้อมูลในอดีตปัจจุบันและทิศทางในอนาคตชี้ให้เห็นชัดเจนว่าเราสูญเสียเวลามามากพอแล้วกับการอิงข้อมูลที่ผิดพลาดระดับน้ำทะเลที่แท้จริงไม่เคยสนใจเส้นกรอบในแผนที่หรือตัวเลขในกระดาษที่มนุษย์ขีดเขียนขึ้นมันดำเนินไปตามพลวัตของธรรมชาติสิ่งที่เราทำได้ทันทีคือการลดอัตราการจมของแผ่นดินด้วยการหยุดสูบน้ำบาดาลเกินขนาดบริหารจัดการตะกอนปากแม่น้ำและประยุกต์ใช้วิธีเกษตรกรรมที่สอดคล้องกับธรรมชาติสงครามระหว่างแผ่นดินกับผืนน้ำเริ่มต้นขึ้นแล้วความสูญเสียในอนาคตจะไม่ถูกกำหนดโดยระดับน้ำที่สูงขึ้นเพียงอย่างเดียวแต่จะถูกกำหนดโดยความเร็วในการยอมรับความเป็นจริงและวิสัยทัศน์ในการปรับตัวของพวกเราทุกคนนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป